ณโรงเรียนเปิดเรียนใหม่วันแรกเด็กชายจิ๋วกำลังเดินเข้าโรงเรียนด้วยสีหน้าเศร้าเพราะต้องหาเพื่อนใหม่และแล้วก็รู้สึกว่ามีมือมาสะกิดที่หัวไหล่จากเพื่อนแปลกหน้าแล้วพูดว่าสวัสดี เด็กชายจิ๋วจะทำอย่างไรดีนะ 1. เดินหนีไม่ยอมพูดด้วย 2. ทักทายตอบ 3. ยืนนิ่งอายและไม่พูดอะไร